ไก่พร้อมกับได้สักการะพระบรมรูปของกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ซึ่งมีความยิ่งใหญ่มากอันนี้ย้อนกลับมาถึงตอนงานทางด้านศิลปะแล้วตอนนั้นเองนะครับมันมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์อยู่2แห่งคือ1ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็มีพระมหากษัตริย์ชื่อว่าพญามังลายเหมือนกันแต่เห็นได้ว่าท่านทรงศิลาภรณ์ทรงเสื้อผ้าหน้าผมคนละอย่างเลยเนาะกับในจังหวัดเชียงใหม่ถามว่าอันไหนถูกอันไหนผิดลุงขอตอบเลยนะมันไม่ถูกไม่ผิดทั้งคู่นะครับเนื่องจากว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยมีความเชื่อมีการค้นคว้ามาอย่างแน่นอนแล้วถึงได้สร้างอนุสาวรีย์แม้กระทั่งอนุสาวรีย์ที่มีรูปถ่ายในปัจจุบันน่ะเช่นรัชกาลที่5ไปดูเหอะแต่ละจังหวัดมีพระพักตร์เนี่ยไม่เหมือนกันแต่ละไม้คล้ายกันเนื่องจากว่าศิลปินประติมากรแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะไปจับในช่วงหนึ่งของพระชนมายุเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งเพราะนั้นวิธีการคิดของการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์จึงจำเป็นต้องมีข้อมูลไม่ใช่แค่ฝีมือไม่ใช่แค่แรงงานแล้วนะมันเป็นการศึกษาเรื่องโครงสร้างตั้งแต่ Anatomy นะครับตั้งแต่เรื่องประวัติเสื้อผ้าหน้าผมเป็นอย่างชัดเจนอย่างเช่นอนุสาวรีย์แห่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ซึ่งสร้างเป็นที่ระลึกของรัชกาลที่6ให้กับถวายผลบุญให้กับรัชกาลที่5จะเห็นได้ว่ามีพระบรมรูปของรัชกาลที่5ท่านทรงประทับนั่งอยู่ในอายุมากแล้วปรากฏว่าอีกพระองค์หนึ่งสอบผอมเพรียวหน้าตอบเลยเนาะนั่นคือรัชกาลที่6นะครับตอนที่ท่านทรงพระเยาว์อยู่เพราะนั้นศิลปินได้ศึกษาเรื่องนี้เป็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับซึ่งมีเรื่องน่าเสียใจหลายครั้งเวลาลุงไปเจอการสร้างสิ่งก่อสร้างเป็นวัตถุถาวรเงี้ยและปรากฏว่าในช่างเนี่ยก็คงเผลอเลอหรือไปเอาแบบอย่างจากไหนมาไม่รู้สร้างผิดแล้วมันทำให้คนยึดถือแบบนั้นไปตลอดอย่างเช่นลุงเห็นอยู่ที่หนึ่งเนาะมันเป็นอันนี้ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับเลยไปนิดนึงเลยกรมป่าไม้ไปหน่อยหนึ่งก็จะมีเป็นเวิร์กหมู่บ้านเป็นเหมือนที่พักอะไรต่างๆเนาะเขาสร้างอนุสาวรีย์โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตนะครับก็คิดว่ามีสตังค์ก็สร้างได้ถามว่าสร้างได้นะครับแต่ว่าคุณต้องอยู่ในที่เป็นที่ส่วนบุคคลจริงๆไม่ใช่มาเป็นที่สาธารณะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะสร้างให้อยู่ในที่สาธารณะคุณต้องขออนุญาตนะครับหน่วยงานก็คือสถาบันศิลปกรรมนะครับกรมศิลปากรแล้วก็ขอพระบรมราชานุญาตเพราะนั้นการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องหมูหนึ่งประติมากรต้องมีความรู้มีความแม่นยำเรื่องประวัติศาสตร์แล้วเรื่องวิธีการคิดเสื้อผ้าหน้าผมนี่อย่างชัดเจนส่วนอนุสาวรีย์องค์นี้เป็นรูปรัชกาลที่5มีขนาดสูงประมาณเท่าครึ่งเนาะก็2 เมตรกว่าเท่าครึ่งนี้ก็คือหมายความว่าเท่ากับมนุษย์1 ส่วนละอีกครึ่งหนึ่งก็ความสูงอีก1 ส่วนเช่น170ก็หารครึ่งเนาะบวกไปกับ170ก็เป็นเท่าครึ่งนะครับปรากฏว่าพระพักตร์ท่านเป็นรูปรัชกาลที่5แต่มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากปรากฏรัชกาลที่5ท่านทรงไปห้อยเหรียญนะครับที่หน้าอกทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นเหรียญของรัชกาลที่6ซึ่งความเป็นไปได้มีไหมว่าพระราชบิดาจะเอาเหรียญของลูกมายกย่องเสมอตัวเพราะนั้นประติมากรหรือว่าช่างเนี่ยอาจจะเผลอพลาดหรือว่าไปคิดว่ามีแม่พิมพ์อะไรมาแล้วก็ไปแปะใส่ซึ่งเป็นเรื่องที่ลุงก็ไม่อยากให้คนทำนะเนื่องจากว่ามันจะผิดไปตลอดคราวนี้มาเอ่ยถึงพระบรมราชานุสาวรีย์ที่จังหวัดเชียงรายจะเห็นได้ว่าท่านทรงมงกุฎนะครับที่เป็นภูษาภรณ์ภัตตาภรณ์ต่างกับในจังหวัดเชียงใหม่มากท่านทรงชุดเรียกว่าออกรบนะครับออกศึกก็เพราะนั้นจะถือพระแสงดาบแล้วก็ใส่เสื้อเป็นสง่าราศีนะครับเพราะนั้นวิธีการคิดของจังหวัดเชียงรายเนี่ยได้ถูกกลุ่มนะครับผู้ที่ทรงคุณวุฒิมีความรู้ถึง40 ท่านนะครับมีการประชุมก่อนนะ
ไม่ใช่มามั่วๆนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีทั้งฝ่ายเขาเรียกว่าสถานที่ก็คือเกี่ยวกับภูมิทัศน์นักประวัติศาสตร์โบราณคดีวรรณกรรมประติมากรรมจิตรกรรมมีตั้งหลายสาขานะครับจะต้องมาลงความเห็นกันเพราะฉะนั้นในกลุ่มของผู้ทรงคุณวุฒิก็มีทั้งด็อกเตอร์มีทั้งคุณหมอเนี่ยก็ได้มาวินิจฉัยแล้วสร้างอนุสาวรีย์แห่งนั้นในจังหวัดเชียงรายนะครับปัจจุบันเรียกว่า5แยกเชียงรายเนาะ5แยกเชียงรายลุงก็เคยไปดูไม่กี่ครั้งก็งามสง่าสวยดีนะครับอยู่บนแท่นอนุสาวรีย์ข้างหลังก็จะมีเป็นเขาเรียกตุงกระด้างนะคือตุงแข็งๆเนี่ยเขาเรียกตุงกระด้างทางเหนือเรียกตุงกระด้างเนาะเป็นรูป12ราศีบ้างเป็นลวดลายต่างๆตามความเชื่อของถิ่นนั้นนะครับคราวนี้ย้อนกลับไปตอนที่ถือพระแสงดาบสัปดาห์ก่อนลุงได้เล่าถึงเรื่องสมเด็จพระนเรศวรก็มีคนถามมาเยอะแยะเลยว่าทางด้านจิตวิทยาของพระแสงดาบพระนเรศวรท่านมีความสำคัญยังไงและปัจจุบันอยู่ที่ไหนลุงขอตอบอย่างชัดเจนว่าลุงไม่รู้เชื่อว่าได้สูญหายไปในระหว่างการรบนะครับเพราะนั้นจะได้ไม่ได้มีอาวุธให้เราได้เห็นแต่ปรากฏว่ารัชกาลที่1ท่านได้ทรงจำลองเพราะนั้นท่านอยู่ในเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างจะมีโอกาสสืบวิธีการคิดรูปแบบของดาบรูปแบบของง้าวจริงๆนะครับแล้วก็สร้างเป็นศาสตราวุธเก็บไว้สำหรับตอนสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เห็นไหมเพราะนั้นมันยิ่งใหญ่มากเลยพระแสงดาบอันนี้มันมีความสำคัญเนื่องจากว่าได้ไปบุกดาบคาบค่ายมาแล้วชนะศึกมาเยอะแยะแล้วเพราะนั้นมันจึงเป็นผลทางด้านจิตวิทยานะครับสร้างพระแสงดาบอันนี้เก็บไว้ตอนที่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีความสำคัญเหมือนกันก็คือการประกาศศึกออกรบร่วมสงครามโลกครั้งที่1โดยรัชกาลที่6ท่านทรงชุดนักรบแบบโบราณเพราะนั้นจะเป็นจุงกระเป็นจุงกระเบนสีแดงนะครับแล้วก็ทัดเหมือนช่อมะกอกท่านทรงพระแสงดาบคาบค่ายเหมือนกันซึ่งเป็นการประกาศศักดานำชัยชนะมาให้กับแผ่นดินสยามอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์เชิงจิตวิทยานะครับสำหรับอนุสาวรีย์ของจังหวัดเชียงรายก็เหมือนกันทรงถือพระแสงดาบแล้วก็แต่งตัวเต็มยศแบบพระมหากษัตริย์ที่ออกศึกเห็นไหมแต่อนุสาวรีย์ของจังหวัดเชียงใหม่มีดาบไหมไม่มีดาบไม่มีอาวุธเลยปรากฏว่ามีพระมหากษัตริย์3 พระองค์ยืนใบหน้างดงามมากเลยลุงเห็นแล้วลุงไปค้นรูปดูเนาะสวยงามมากเลยมันอะไรอ่ะมันเท่เนาะเอาภาษาชาวบ้านมันเท่เนื่องจากว่าประติมากรเนี่ยเขามีความแม่นยำในการปั้นรูปปั้นในการสเก็ตแล้วเนี่ยครับลุงไปอ่านวิธีการสร้างเข้ามาเนี่ย1ก็เหมือนประติมากรทั่วๆไปคือสร้างสเก็ตขนาด30 เซนก่อนแล้วมา60 เซนค่อยๆขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะมันจะมีวิธีการขยายงานซึ่งเป็นระบบแมนนวลคือมือล้วนๆไม่มีคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นคอมพิวเตอร์ยังไม่มานะครับตอนที่สร้างอนุสาวรีย์ที่จังหวัดเชียงรายมีการวางศิลาฤกษ์แล้วเนี่ยก็สร้างโดยอาจารย์ประกรณ์เข็มเล็กเล็กสมนะเล็กสนนะครับเป็นประติมากรเพราะนั้นเราอยากให้มีความรู้ในด้านประวัติศาสตร์นอกจากอนุสาวรีย์แล้วลุงอยากให้เกียรติคณะประติมากรคณะผู้ก่อสร้างคณะที่คิดนะครับเทิดไว้ในแผ่นดินเนื่องจากว่าวันหนึ่งมันจะค่อยๆหายไปเนื่องจากว่าคณะประติมากรหรือจิตรกรต่างๆนะครับที่เป็นช่างเขียนช่างปั้นต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้จารึกเซ็นชื่อไว้ที่ฐานอนุสาวรีย์ให้เราเห็นว่าเขาสร้างเองนะครับมันจะค่อยๆหายไปเหลือแต่รูปทรงทางศิลปะคราวนี้ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีการลงมติกันถึง17 ปีนะใช้ระยะเวลานานมากเลยว่าจะมีการสร้างอนุสาวรีย์3 กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เรียกว่าข่วง3 กษัตริย์นั่นเองใกล้กับสะดือเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับใช้เวลา17 ปีปรากฏว่าก็มีผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเนี่ยก็ได้เห็นชอบแล้วนะครับ
ก็เลยไปปรึกษาชื่อว่าท่านอาจารย์ไข่มุกชูโตเนาะเอาไว้วันหลังค่อยมาเล่าเรื่องประวัติของท่านเป็นประติมากรหญิงลุงว่ายิ่งใหญ่มากนะโคตรยิ่งใหญ่เลยแค่ผู้ชายได้สร้างขนาดนี้ก็โคตรยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแล้วนะครับปรากฏท่านเป็นประติมากรหญิงซึ่งนึกถึงการขนดินก่อนเนาะหนักเป็น100 กิโลเป็นตันเป็นพันกิโลเอาไปพอกบนแท่นของเหล็กอย่างเงี้ยแล้วก็สเก็ตวิธีการคิดเนี่ยมันแยบยลสารพัดไม่รู้จะพูดยังไงคราวนี้มาพูดถึงอาจารย์ไข่มุกชูโตเนี่ยท่านได้ฝากฝีมือไว้มากบนแผ่นดินนะครับทำงานศิลปะทางด้านประติมากรรมชัดเจนเลยอย่างเช่นอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างนึกถึงว่าการปั้นคนเนี่ยก็แย่แล้วเนาะขนาดใหญ่เท่าครึ่งนึกถึงเท่าครึ่งนะ2 เมตร 70นี่ไม่รวมมหามกุฏ ไม่รวมมหามกุฏมันยิ่งใหญ่มากเลยแล้วสร้างถึง3 พระองค์โดยเฉพาะอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรนี่มีช้างมีพระนเรศวรมีคนนั่งให้ธงมีคนอยู่หลังช้างที่ก้นช้างเนาะสำหรับส่งอาวุธแล้วก็มีทหารรักษาเท้าช้างอีก4 คนมันยิ่งใหญ่วิธีการคิดองค์ประกอบนะครับวิธีการออกแบบฟิกเกอร์ของมนุษย์เนี่ยมันต้องศึกษาถึงเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกเสื้อผ้าหน้าผมจะต้องชัดเจนเนื่องจากว่ามันเป็นอนุสาวรีย์สำคัญของแผ่นดินเพราะนั้นลุงอยากให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยได้ฝากผลงานไว้บนแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของเราให้เป็นที่ระลึกของอนุชนรุ่นหลังอันนี้มาถึงอาจารย์ไข่มุกโชโตทันทีที่ได้รับเสนองานก็คือการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์3 กษัตริย์ถามว่าคนเดียวไหวไหมก็คงไหวเนาะแต่ลุงว่าระยะเวลาการปั้นมันอาจจะยืดยาวนานไม่ทันกินละท่านก็เลยระดมประติมากรนะครับยุคนั้นลุงเคยไปอ่านประวัติมาหลายคนแล้วก็ได้มีการเชิญชวนหลายคนคราวนี้การเชิญชวนเนี่ยไม่ใช่ว่าสักแต่เอาใครก็ได้นะ1คนนั้นจะต้องไว้ใจได้ไม่ว่าประวัติชีวิตนะครับไม่ว่าประวัติฝีมือความน่าเชื่อถือมันประกอบกันหลายๆเรื่องนะโดยเฉพาะลุงเชื่อถึงเรื่องดวงที่จะได้ปั้นพระบรมราชานุสาวรีย์มีใครที่ไหนไหมได้ปั้นพระมหากษัตริย์รวมกันถึง3 พระองค์แล้วมันมีแห่งเดียวในประเทศไทยแล้วงดงามมากเลยที่ลงใน Facebook เนาะจะเห็นได้ว่ามีประติมากรท่านหนึ่งท่านยืนอยู่แล้วก็มีรูปปั้นที่เป็นพระมหากษัตริย์3 พระองค์ดูขนาดของตัวสินึกถึงการขึ้นนั่งร้านแล้วให้มองถึงระยะประชิดในการปั้นนะครับมันแค่ห่างประมาณฟุตนิดเองเพราะนั้นจะต้องขึ้นลงกี่ครั้งบนนั่งร้านนะครับจะต้องมองยังไงถึงจะได้เห็นกล้ามเนื้อที่มันชัดเจนลดทอนลวดลายยังไงให้มันงามสง่าเพราะนั้นอาจารย์ไข่มุกเนี่ยได้เลือกประติมากรมาหลายท่านนะครับปรากฏว่าผลงานที่รอดออกมาเหลือแค่2 ท่านอันนี้เป็นลุงก็อิจฉาเนาะอิจฉาลึกๆมากเลยเนื่องจากว่าปี2526เนี่ยเขาได้นำพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยไปประดิษฐ์บนแท่นในจังหวัดเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวลุงจะเล่าว่ามีคนติดต่อลุงมานะเรื่องนี้มาเล่าเรื่องนี้ขนลุกมากเลยแล้วยิ่งทำให้ลุงตาร้อนเนื่องจากอิจฉาเขามากนะครับปรากฏว่าประติมากรที่ถูกคัดเลือกมาเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับปรากฏว่ามีที่เล็ดลอดแล้วได้เป็นสุดยอดฝีมือในการสร้างอนุสาวรีย์ร่วมกับอาจารย์ไข่มุกชูโตคือคือท่านชื่ออาจารย์สุเทพนวลนุชนะครับท่านก็ได้ปั้นในประวัติเนาะปั้นรูปพ่อขุนรามคำแหงซึ่งประติมากรทั้ง3เนี่ยลุงเชื่อว่ามีการให้ความรู้ซึ่งกันและกันเนาะอาจจะช่วยกันปั้นอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็มีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งคือท่านอาจารย์มานพนะครับนามสกุลสุวรรณปิ่นทะนะครับปั้นก็คือปั้นพญามังลายกับพญางามเมืองเพราะนั้นโป๊ะแตกไหมพ่อขุนรามคำแหงมีมหามกุฏต่างกับพญางามเมืองต่างกับองค์พญามังลายชัดเจนนะครับวิธีการคิดของอาจารย์มานพเนี่ยกับ
คณะทีมงานเนี่ยก็ได้ปรึกษากันเนาะอันนี้ลุงก็จำเข้ามาเนาะเรากันต่อไป โดยให้อาจารย์จักรพันธ์โปยสกิจนะครับซึ่งมีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ภัตตาภรณ์ทั้งหลายนะครับมีความรู้มากจริงๆอันนี้ต้องยอมรับนอกจากที่ท่านจะเป็นช่างเขียนแล้วเนี่ยท่านมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์เขียนลายเส้นที่ลุงนายลงใน Facebook เนาะมันเส้นมันหวานงดงามที่แบบโอ้โหตอนเด็กๆลุงเคยไปดูงานสเก็ตของท่านเนาะสเก็ตรูปเป็นนางละครอันนึงในขนาด A4 อ่ะประมูลตอนนั้นยุคนั้น1 ล้านบาทนึกถึงว่าลุงได้ไปดูเป็นขวัญตาขนาด A4 นึกออกไหมเป็นลายเส้นดินสอราคา1 ล้านไม่ใช่นะอันนี้มันเกิดจากความเลียวจริงๆนะครับทีนี้อาจารย์มานพเนี่ยได้กล่าวไว้ในรายการของช่อง5นะครับลองไปเปิดดูท่านได้ส่งคลิปต่างๆก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์เนาะแล้วก็หลายคนที่อยู่ในช่วงการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยติดต่อลุงมาเยอะมากโคตรภูมิใจเลยนะครับแล้วก็อิจฉาลึกๆว่าท่านได้อยู่ในช่วงมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์คราวนี้ของอาจารย์มานพเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์กับช่อง5เมื่อวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม ปี 2562 เพราะนั้นไปหาใน YouTube เปิดดูนะครับชื่อตอนว่าศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมประวัติศาสตร์มันโคตรยิ่งใหญ่ไหมโคตรยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นคนในจังหวัดเชียงใหม่หรือใกล้เคียงแม้กระทั่งคนในประเทศก็ตามอาจจะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติในการสร้างนะครับสำหรับประวัติในการสร้างเนี่ยมันมีที่มาตรงที่ว่าอาจารย์จักรพันธ์โปยส